เขาไม่อยากเป็นทหารเลยทำไงดีอะกิ่งก็เพราะว่าชัยไม่ยอมเรียนรอดอนั่นแหละเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงให้ตัวเองจับได้ใบดำตอนนั้นรอดอเขาเต็มโควต้าแล้วนี่นาเขาก็เลยไม่ได้เรียนอะรู้งี้หาเงินมาจ่ายดีกว่าจะได้ไม่ต้องกังวลทุจริตมันไม่ดีนะแต่เขาก็ไม่อยากให้ชัยไปเป็นทหารเดี๋ยวจะลองถามแม่ดูแล้วกันว่าแต่ชัยผ่อนผันไม่ได้แล้วเหรอไม่ได้แล้วนะสิอายุเขาจะเกินแล้วต้องเกณฑ์ปีนี้ไม่งั้นปีหน้าเขาก็ต้องบังคับเป็นทหารเลยอะฮัลโหลค่ะแม่คือชัยเขาต้องเกณฑ์ทหารปีนี้นะคะอีกกี่เดือนนะตัวเองอีก2 เดือนค่ะคุณแม่เดี๋ยวหนูบอกชัยให้ค่ะตัวเองแม่บอกว่ามีวิธีอยู่นะเคยได้ยินเรื่องแม่นาคไหมที่ผัวของแม่นาคไปรบแล้วกว่าจะกลับมาแม่นาคก็ตายท้องกลมก่อนเลยเป็นความเชื่อว่าถ้าเราไปบนกับแม่นาคเรื่องทหารก็จะจับได้ใบดำเพราะแม่นาคไม่ชอบทหารอะไรเนอะเรื่องบนบานแบบนั้นจะไปช่วยเขาได้ยังไงไปเหินหน้าไม่ได้เสียหายอะไรสักหน่อยวันอาทิตย์นี้เราไปบนกันเถอะตั้งจิตอธิษฐานให้ไม่ต้องเป็นทหารนะวันอาทิตย์ชัยได้ไปบนกับศาลแม่นาคและบอกว่าจะแก้บนด้วยไข่ต้ม100 ฟองและชุดไทยภายในศาลมีกระดานเขียนวิธีบนบานอยู่ชัยที่ถูกชวนมาก็ทำตามที่แฟนสาวบอกเนื่องจากเขาไม่มีทางเลือกอื่นแล้วถ้าไม่แก้บนภายใน7 วันจะเกิดอันตรายฟังดูน่ากลัวจังชัยต้องมาแก้บนนะถ้าไม่ได้เป็นทหารเดี๋ยวเขามาแก้ถ้าเขาไม่ได้เป็นทหารนะในที่สุดวันเกณฑ์ทหารก็มาถึงชายไทยหลาย10 ชีวิตมาในวันเกณฑ์และเข้ารับการตรวจคัดเลือกยิ่งชื่อถูกเรียกมากเท่าใดชัยก็ยิ่งเหงื่อตกด้วยความกังวลกิ่งเองที่มารอลุ้นก็เช่นกันและภาวนาให้ชัยผ่านพ้นไปได้ด้วยดีใบดำเสียงประกาศที่ราวกับเพลงจากสวงสวรรค์ส่งผลให้ชัยแสดงความยินดีจนยิ้มออกมากิ่งเขาได้ใบดำเย้ กลับไปกินเลี้ยงฉลองกันเถอะเดี๋ยวตัวเองต้องไปแก้บนก่อนนะโธ่แค่นี้เขาก็เหนื่อยพอแล้วเอาไว้เราค่อยไปกันก็ได้แต่ตอนนี้ต้องฉลองก่อนนะงั้นวันพรุ่งนี้ไม่ก็มะรืนนี้ต้องไปนะเป็นอะไรไปกิ่งดูไม่ยินดีกับเขาเลยก็แค่อยากให้ชัยสนใจกับการแก้บนก่อนนี่นาไม่ต้องห่วงหรอกนะกิ่งชัยไม่ลืมหรอกแค่ขอให้เป็นวันดีๆเท่านั้นเองชายหนุ่มพูดเกลี้ยกล่อมจนหญิงสาวใจอ่อนไม่ยอมเซาซีต่อจนเวลาผ่านไปหลายวันชัยไปแก้บนเถอะเดี๋ยวเขาช่วยเตรียมให้ก็ได้แต่ว่าชัยต้องไปแก้เองนะเฮ้ยกิ่งเขาพูดตรงๆนะเขาก็ไปบนตามที่กิ่งว่านั่นแหละเขาไม่ได้เชื่อว่าแม่นาคมาช่วยเขารอดทหารหรอกนะถามหน่อยว่ากิ่งรู้ได้ไงว่าแม่นาคเป็นคนช่วยอาจจะเป็นที่ดวงเขาเองก็ได้ไม่เอาหน้าตัวเองเขารู้ว่าชัยไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้แต่ว่ามันก็เป็นความรับผิดชอบอย่างหนึ่งนะเราไปบนบานกับใครไว้แล้วถ้าเราสำลิดผลเราก็ต้องไปแก้บนมันดูงมงายกิ่งเขาไม่ได้เชื่อแล้วทำไมเขาต้องไปแก้บนด้วยถ้าสิ่งเร้นลับมีจริงนะป่านเนี้ยคนทั้งโลกก็ใช้ชีวิตกันไม่ได้หรอกอาจก็จะเกิดอันตรายลูกเดียวแน่จริงก็หลอกเขาตอนนี้เลยสิเขาก็หาทางช่วยชัยอยู่นะนี่จะครบ7 วันแล้วเขาก็กลัวชัยเป็นอันตรายเดี๋ยวเขาไม่อยู่2 วันนะต้องกลับต่างจังหวัดกับคุณแม่โอเคเดี๋ยวเขาจะหาวันไปแก้ก็แล้วกันวันถัดมาหลังจากที่กิ่งกลับต่างจังหวัดกับแม่ชัยที่เพิ่งเลิกเรียนได้กลับมาที่ห้องพักระหว่างที่ชัยกำลังนอนอย่างกึ่งหลับกึ่งตื่นอยู่นั้นเขาก็ได้ฝันว่าตนเองอยู่ที่ศาลของแม่นาคแต่ไร้ซึ่งผู้คนและมืดสนิทราวกับกลางคืนกลิ่นธูปลอยมาเป็นช่วงๆชัยเดินออกมาจากศาลเนื่องจากเกิดความหวาดกลัวแต่จู่ๆชัยก็สะดุดบางอย่างจนล้มลงระหว่างที่กำลังพยุงตัวเองขึ้นมานั้นก็ถูกฝ่าเท้าของอะไรบางอย่างดันลงไปกับพื้นชัยพยายามตะเกียกตะกายหนีขณะที่ถูกดันติดกับพื้นชัยร้องขอความช่วยเหลืออย่างทรมานก่อนจะตกใจตื่นขึ้นมาพบว่าเป็นเวลาเช้าแล้วกิ่งเขาฝันว่าโดนทำร้ายที่ศาลแม่นาคทรมานมากเลยเขาบอกแล้วใช่ไหมว่าให้ไปแก้บนเขาไม่ได้โทรหามาให้กิ่งซ้ำเติมนะเขาก็แค่ฝันร้ายเลยอยากได้ยินเสียงกิ่งเท่านั้นเองเขาขอโทษเขาก็แค่อยากให้ชัยรับผิดชอบกับสิ่งที่พูดไว้ฝันร้ายนั่นก็เป็นเหมือนคำเตือนนั่นแหละ
ไม่เห็นจะเกี่ยวกันเลยมันก็แค่ฝันร้ายเท่านั้นแหละเอาเถอะเจ้ากิ่งยังไม่พร้อมคุยก็ไม่เป็นไรเขาไปเรียนก่อนนะ เดี๋ยวก่อน เขาก็ไม่อยากให้ชัยเข้าใจผิด คือแม่เขาเคยมีคนรู้จักที่ไม่ยอมไปแก้บนเหมือนกัน แล้วก็เจอดีทำให้ต้องรีบไปแก้บนในวันต่อมาเลย เขาก็กลัวชัยจะเจอแบบเดียวกัน เรื่องงมงายแบบนี้มันไม่ใช่สิ่งที่เขาเชื่อกิ่งถ้าผีมีจริงก็ให้มาหาคอชัยตอนนี้เลยเถอะอยากรู้เหมือนกันว่าอิทธิฤทธิ์จะแกร่งแค่ไหนอะ ชัยหยุดเถอะต่อให้เราไม่เชื่อก็ไม่ต้องไปลบหลู่เขาก็ได้ งั้นเดี๋ยวเขาไปเรียนก่อนนะขอโทษที่โทรมากวนหลังจากที่ชัยกลับมาจากการเรียนและเตรียมตัวเข้านอนจิตใจของเขายังคงวนเวียนถึงฝันร้ายนั้นและเริ่มเก็บคำพูดของกิ่งมาคิดมากชัยนั่งเล่นโทรศัพท์เพื่อไม่ให้ต้องนึกถึงเรื่องต่างๆจนเริ่มจะง่วงซึมแต่จู่ๆไฟในห้องก็ดับลงอ้าวเฮ้ยไฟตกอีกแล้วเหรอเสียงผู้หญิงร้องเพลงกล่อมเด็กด้วยน้ำเสียงเย็นเชียบลอยมาจากความมืดเบาๆแต่ชัยได้ยินเต็มสองหูชายหนุ่มพยายามลุกไปเปิดไฟแต่ยังไงก็เปิดไม่ติดโดยที่เพลงกล่อมเด็กนั้นยังคงดังต่อเนื่องใครมันแกล้งวะเนี่ยทำไมเปิดประตูไม่ออกอะชัยพยายามเปิดประตูออกไปแต่ลูกบิดติดขัดราวกับถูกล็อกเอาไว้ชัยออกแรงมากขึ้นจนเปิดลูกบิดออกไปได้ด้านนอกของหอพักที่ควรจะเปิดไฟแต่ตอนนี้มืดสนิทราวกับอยู่ในตึกร้างชัยลังเลที่จะเดินต่อแต่ด้วยความกลัวจากเสียงร้องกล่อมเด็กนั้นทำให้ชัยหาทางออกโดยใช้ไฟฉายจากมือถือน่าแปลกที่ภายในหอพักเงียบสนิทราวกับไม่มีใครอยู่ไฟฉายไปสะดุดกับร่างหนึ่งในเงามืดแต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือสิ่งนั้นยืนอยู่หน้าประตูห้องของชัยแต่ไม่ทันได้ทำอะไรผีแม่นาคก็ยื่นมือออกมามือตรงนั้นยาวมาจนเกือบจะถึงชัยไม่ถอยไปผมขอโทษเดี๋ยวผมจะไปแก้บนแน่นอนผมขอโทษที่พูดไม่ดีผมจะไปแก้บนให้2 เท่าจากที่เคยว่าไว้ผมขอโทษจริงๆเมตตาผมด้วยเถอะชัยตื่นแล้วเหรอกิ่งใจเย็นๆชัยเขาอยู่นี่แล้วนะไม่ต้องกลัวนะเขาอยู่ที่ไหนตอนนี้เจ้าของหอบอกว่าเห็นชัยสลบอยู่ตรงหน้าทางเข้าคิดว่าชัยคงเมามาแล้วให้คนแบกชัยขึ้นมาบนห้องนี่แหละเขาเพิ่งมาเมื่อเช้านี้เองดูแล้วชัยไม่ได้เมาใช่ไหมไม่เขาไม่ได้เมาเมื่อคืนเล่นมือถือแล้วอยู่ดีๆไฟก็ดับแล้วเขาก็เจออะไรเหรอชัยถึงได้ไปสลบอยู่ตรงนั้นเขาเจอผีแม่นาคต้องเป็นแม่นาคแน่นอนเพราะว่าเป็นผีผู้หญิงในชุดไทยโบราณแถมมีเสียงเพลงกล่อมเด็กด้วยจริงเหรอชัยเจอผีจริงๆเหรอใช่ต้องใช่แน่นอนเพราะที่เขาเห็นผีแม่นาคเขายืดแขนได้ด้วยเกือบจะบีบคอเขาเลยอ่ะเขาก็มาทวงเรื่องบนใช่ไหมชัยจะไปแก้บนไหมไปเขาเชื่อแล้วว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงเดี๋ยวกิ่งไปกับเขาด้วยนะได้สิแล้วชัยต้องแก้บนยังไงเหรอหญิงสาวถามออกไปแต่ชัยไม่ได้ตอบคำถามภายในวันนั้นชัยจัดการหาของตามที่เคยบนเอาไว้ซึ่งชัยได้ขอโอกาสโดยการเพิ่มของบนเป็น2 เท่าชัยจัดการหาซื้อไข่ต้ม200 ฟองและชุดไทย2 ชุดไปแก้บนที่ศาลแม่นาคขณะที่ชัยกำลังท่องบทสวดอยู่นั้นลมวูบใหญ่ก็พัดเข้ามาเหมือนเป็นการบ่งบอกว่าแม่นาครับรู้แล้วชัยสัญญากับตนเองว่าต่อจากนี้จะไม่ลบหลู่ความเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีก